อร่อยทุกอย่างนะคะซื้อที2-3อย่างคือแบบว่าอร่อยน้ำยำก็อร่อยค่ะอร่อยไงรสชาติก็อร่อยที่อื่นบางทีกินแล้วมันก็ไม่ถูกใจอ่ะถ้ามาเยาวราชจะซื้อของเนี้ยต้องมาซื้อที่นี่มาก็ต้องแวะซื้อสวัสดีค่ะนิจดากั้งดองนะคะของเราสดเนื้อปูเราจะหวานอร่อยค่ะเป็นคนบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีที่ป้ามาค้าขายอยู่บางแสนวันธรรมดาไม่มีคนป้าก็ต้องหาที่ส่งป้าก็เลยมาที่เยาวราชเอากั้งมาส่งเขาก่อนที่พอเหลือประดาก็ดองขายก็ทีแรกก็ไม่ได้ทำใหญ่แบบนี้หรอกเพราะยังตัวคนเดียวอยู่ลูกก็ยังเรียนหนังสืออยู่ที่ขายไปเราดองน้ำปลาดีอะไรเงี้ยคนกินเขาก็ติดใจกินอร่อยก็เลยเนี่ยมาเยอะแยะไปหมดเลยพอลูกช่วยได้ก็ปล่อยให้เขาทำเขาจะบริหารดีกว่าเราจะเป็นแผนกแกะก้างให้เขาวันหนึ่งเนี่ย100 กว่าโลได้ป้าจะเป็นคนแกะหมดเพราะว่าพวกน้องๆนี่เขาแกะไม่ทันเขาแกะแบบว่ามันจะไม่ค่อยเป็นตัวกันชื่อนกนะคะทะเลไข่ดองกั้งกุ้งแช่น้ำปลาปูม้าดองขายดีมากเรื่องซื้อสินค้าก็คนซื้อเขาก็ดูคุณภาพสินค้าเป็นถ้าเราซื้อสินค้ามาแล้วเจอรอบที่ไม่สดเราก็ต้องทิ้งของเลยเพราะว่ารักษาคุณภาพด้วยค่ะส่วนการแกะทำความสะอาดการล้างภาชนะก็ตัวเท่าแกะก็ต้องอยู่ทำเองหมดทุกอย่างไม่อยากจ้างคนอื่นที่เรื่องเกี่ยวกับใช้ความสะอาดจะทำเองคิดค้นเองเพราะว่าเราแบบจะชอบทานอาหารแบบนี้ก็ถ้าอยากกินอาหารทะเลสดก็รสชาติอร่อยก็เชิญที่ร้านเจดาค่ะเยาวราชปากซอย10หน้าร้านทองใบเยาวราชยินดีต้อนรับ